รือหอยที่บ้านมันก็วิ่งไม่เบาเหมือนกันแม่งซุ้มซุ้มมะขามเทศนี่ก็เจอตัวประจำนะแต่ไม่รู้วันนี้น้ำจะน้อยไปเปล่าก็ไม่น้อยนะเออจริงด้วยเอ้ยเอ้าลูดลูกหมดไปกันอ่ะฉันบาดไม่ขึ้นเลยต้องขนาดนั้นแล้วหนาเมื่อกี้มันตามมาเลยน่ะเมื่อกี้ส่งสายวิ่งเลยเลยอ่ะตัวเล็กไม่ใหญ่กว่าจะปกติจะเนี่ยเจอประจำมีซุ้มเนี้ยวันนั้นนาทิงก็ได้นาทิงก็ได้ตัวซุ้มเนี้ยไม่ใหญ่หรอกโลกว่ามันเออโล2โล3มันจะไปใหญ่แล้วมันกัดแบบเมื่อกี้โอ้โหบิ๊กเลยเอาแล้วพันมาแล้วโอ้ยเฮ้ยมีไฟเหมือนกันเว้ยลงไปกันแม่ปั๊บปกติเจอตรงนี้ทีไรตัวเล็กนะไม่เจอวะตรงนั้นไม่ได้ตีนุ๊กเขาแกตีข้ามมานี่เลยแกไม่ได้ตีรูนั้นไม่สองตัวเว้ยระวังไปพลาดไอ้นี่นะระวังไปพลาดไอ้นี่ขาดได้แค่ตัวที่สองปกติเจอตัวเล็กกว่านี้เนี่ยวันนี้เจอตัวไซส์สวยเลยปั๊บเลยครับตัวนี้กัดปลาหมึกนะครับปลาหมึกก็กัดนะครับแข็งแรงโตแล้วมาเจอกันใหม่บอกได้สิบอาลางหน้าไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะแก้แค้นให้นะทิ้งแก้แค้นให้นะทิ้งกันหน่อย แก้แค้นให้นะทิ้งโอ้ลูดนึกว่าแก้แค้นให้นะทิ้งได้แล้ว โอ้นึกว่าแก้แค้นให้นะทิ้งได้แล้วนะทิ้งก็วัดหลุดเหมือนกันจังก็เต็มที่เมื่อกี้สวยเลยมันพุ่งมาเร็วด้วยแหละจังหวะวัดมันเลยตึงไม่พอมันพุ่งมากัดเร็วบุ้มเลยแหมนึกว่าแก้อยู่แล้วเกี่ยวผลมึกนึกว่าแก้แค้นให้นะทิ้งได้นะไม่ได้โดนมันย้ำแค้นอีกรอบเออตัวไทยไทยนั่นแหละเออก่อนนะเมื่อกี้เออโลกว่าตัวเมื่อกี้ว่าวะไซโลกว่าเนี่ยไม่เข้าแล้วแหละเมื่อกี้มานี่เลยหัวเรือหัวโคกเรือป่ะไม่รู้แตกเลยมันตัวนี้แม่งอุ้ยท่อนเหรอพี่อุ้ยช่อนช่อนช่อนผลงานเต่าผลงานเต่าตกตั้งนานมาแล้วมาถ่ายรูปเอาเลือกเอาใช้หน่อยอ
สวยเอาแล้วดำมันเลยอ่ะโอ้โหมันไปพลาดไอ้นี่พอดีมันดำมันเลยเมื่อกี้มันอยู่นั้นอ่ะมันไปพลาดกาบมะพร้าวพอดีเลยผมเห็นแล้วเมื่อกี้อ่ะมันดำมันแต่นู่นเออปลาแตกมาเลยอ่ะปลามันแตกเลยปลาแตกหึ่มเลยอ่ะถ้าไม่พลาดก้านมะพร้าววัดติดแน่เมื่อกี้เนี่ยติดก้านมะพร้าวพอดีเลยโอ้ถ้าเมื่อกี้พี่นุ๊กตีไล่แวะแป๊บเดียวได้เจอ3ตัวแล้วว่ะแวะแป๊บเดียวเจอปลา3ตัวแล้วเนี่ยหน้าจวดออกไม้ไงไม้นี้แหละนั่นไงเอาจริงปลาช่อนนะอุ้ยช่อนใหญ่ใจเย็นเฮ้ยหลุดโอ้ยช่อนใหญ่โลกว่าเลยอยู่ติดเลยโอ้ดูดลงจุ๊บเลยอ่ะโอ้โหบอกแล้วทำไมมีตัวแล้วเนี่ยเออพูดไม่คันตัดทำมีตัวจริงยังบอกให้ดูยังบอกไม้นี้แหละแม่งเอาจริงไม่ดูเลยไม่ใช่มีเสียงอ่ะอูรู้กว่าเลยนะประมาณโล2โล3เลยนะเมื่อกี้อ่ะจุ๊บเลยเมื่อกี้เกือบได้ช่อนกลับไปกินแล้วโหเสียดายเดี๋ยวถ้าไม่พันเนี่ยได้ตัวแน่นอนอ่ะเออช่อนไปแล้วอะอยู่นี่ปลาช่อนกินปลาช่อนชอบกินหมึกเต่าไอ้เต่าเหรอเต่าเนี่ยอ๋อปลาช่อนกินเต่าเหรออ้วนนะตัวนี้เฮ้ยเอาเยอะเหรอดุไหนตัวนี้เนอะดุเลยเออแม่งซ้ำด้วยอ่ะปลาช่อนเก็บนะเออตัวนี้ไซส์สวยเก็บได้เล็กๆผอมๆปล่อยมันไปก่อนโตก่อนเออไซส์นั้นลุงได้ตัวเล็กผมได้ตัวใหญ่เลยตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้เยอะใช่โอ้ถ้าเมื่อกี้ได้เราหูแจ๋วเลย